ทุกคนเคยคิดบ้างไหมครับว่าถ้าคีย์บอร์ดของคุณอยู่ในน้ำเสียงของมันจะเป็นยังไงมันจะอันตรายหรือเปล่าคีย์บอร์ดจะพังไหมไฟจะดูดผมหรือเปล่าวันนี้ผมเลยจะมาโชว์ให้ทุกคนดูว่าคีย์บอร์ดใต้น้ำที่ผมเคยทำไว้ทำยังไงถึงใช้ได้และเสียงมันออกมาเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเรามาย้อนเวลากลับไปวันที่ผมเริ่มทำคีย์บอร์ดตัวนี้กันครับยินดีต้อนรับสู่ซาลูนครับทุกคนผมซัมเมอร์จากช่องเมอร์เมอร์นะครับจุดเริ่มต้นของไอเดียนี้มันมาจากเรื่องที่ง่ายที่สุดเลยคือเรื่องเสียงหลายๆคนที่เล่นคีย์บอร์ดมาคงได้ลองทดสอบมาหลายแบบแล้วใช่ไหมล่ะไม่ว่าจะเป็นแบบโฟมชนิดต่างๆที่เขาแถมมาให้หรือไปหาวัสดุมายัดเองซึ่งจากที่ลองกันมาเนี่ยทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเนื้อเสียงมันออกมาเป็นยังไงถ้าไม่นับคีย์บอร์ดที่โปรไฟล์ของเสียงมันถูกออกแบบมาโดยเฉพาะตัวส่วนมากโปรไฟล์เสียงมันก็จะไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่และที่เรายัดโฟมกันเนี่ยก็เพื่อให้คุณภาพของเสียงมันแน่นขึ้นชัดขึ้นเพราะขึ้นใช่ไหมล่ะทุกคนลองนึกภาพตามนะนี่คือกระเดื่องกองชุดที่เราเห็นกันเป็นปกติถ้าเราเหยียบเสียงกระเดื่องมันก็จะดังประมาณนี้แต่เวลาที่เราไปร้านซ้อมดนตรีหรือไปสถานบันเทิงต่างๆบางที่เนี่ยเราจะเห็นว่าภายในกระเดื่องเนี่ยมันจะมีหมอนหรือมีผ้าซับอยู่ในนั้นซึ่งมันก็มีจุดประสงค์เดียวกันกับที่เราทำกับคีย์บอร์ดที่ทำให้เสียงแน่นขึ้นหรือเน้นบางย่านเป็นพิเศษแต่ถ้าจะให้ผมเอาผ้าหรือเอานุ่นมายัดมันก็ดูธรรมดาไปใช่ไหมล่ะช่องเราไอเดียมันต้องพิเรนอยู่แล้วไอเดียเนี้ยปัดทิ้งไปได้เลยคราวนี้เราก็ต้องมาหาอะไรที่มันแน่นและซับเสียงดีและก็แปลกด้วยเราเลยจะมาดูกันนะครับว่าแคนดิเดตของเราจะมีอะไรบ้างผมขอแบ่งออกเป็นทั้งหมด3สีแล้วกันจะมีสีแดงสีส้มและสีน้ำเงินคือมันเป็นสีที่ผมชอบนะไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่อย่าไปคิดเยอะอย่างแรกสีแดงคือนุ่นวิธีนี้มันมีมานานแล้วซึ่งมันก็มีผลที่ดีบ้างแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ที่แต่ก่อนเราไม่มีทางเลือกมากเท่าไหร่ถ้าเลือกได้ก็คงไม่อยากเอากับอีกสีส้มหรือทรายเป็นวัสดุที่ผมอยากลองทำมากๆผมมองว่ามันน่าจะแหวกแนวและเป็นอนาคตใหม่ของคีย์บอร์ดได้เลยนะถึงแม้ว่ามันจะน่าสนใจมากและอาจจะเป็นแนวทางใหม่ก็ได้แต่ก็ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมเท่าไหร่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเลยไปสู่ส่วนสุดท้ายวัสดุที่คุ้นเคยกันมานานแล้วนั่นก็คือน้ำหรือฝ่ายสีน้ำเงินที่เป็นความทรงจำที่ดีและร้ายสำหรับคนส่วนมากไม่ว่าจะเป็นทำน้ำหกใส่คีย์บอร์ดพังเพราะความชื้นจึงทำให้ผมปิ๊งไอเดียที่จะทำคีย์บอร์ดใต้น้ำสาเหตุหลักเลยที่ผมอยากทำคีย์บอร์ดใต้น้ำมันมีอยู่2สาเหตุหลักๆเลยคือ1ผมอยากรู้ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงมันจะเหมือนตอนที่เราตะโกนในน้ำไหมกับ2มันดูท้าทายดีแค่นี้เลยหลังจากที่เราสรุปกันแล้วว่าเราจะทำคีย์บอร์ดที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยคราวนี้ก็เกิดคำถามแล้วว่าแล้วเราจะทำยังไงให้คีย์บอร์ดมันยังใช้งานได้อยู่ผมเลยลองหาดูใน YouTube เผื่อจะมีคนเคยทำปรากฏว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเคยทำเลยแต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นส่วนตัวเนี่ยเลยลองไปดูแบบอื่นดูจนเจอคนที่ประกอบคอมใต้น้ำผมเลยเข้าไปดูแล้วรู้ว่าขนาดคอมที่ซีเรียสเรื่องไฟฟ้ามากๆยังมีคนสามารถเอาคอมพวกนี้ยัดลงไปในน้ำได้ตั้งหลายคนแล้วไม่เป็นอะไรเลยมันก็เป็นคำถามว่ามันเป็นเพราะอะไรนั่นเป็นเพราะว่าน้ำที่เราใส่ไปเนี่ยไม่ได้น้ำวิเศษอะไรหรอกแต่มันคือมิเนอรัลออยล์หรือเรียกง่ายๆว่ามันเป็นน้ำที่ไม่มีประจุไฟฟ้าที่จะไม่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราลัดวงจรหรือว่าพังได้แล้วในการประกอบคอมเนี่ยที่เขาเอาไปจุ่มน้ำกันเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของเขาที่เอามาใช้กันเนี่ยก็เพื่อลดอุณหภูมิของคอมพิวเตอร์ลงและเร่งประสิทธิภาพของคอมให้แรงขึ้นแต่ข้อเสียของมันก็มีมากอยู่พอตัวเพราะหลังจากที่เราเริ่มจุ่มน้ำไปแล้ว100%เนี่ยการดูแลรักษาของมันจะยากมากๆเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนน้ำดื่มทั่วไปถึงแม้ว่ามันจะใสเหมือนกันแต่เนื้อของมันมีความหนืดมากๆและเช็ดออกโคตรยากมันเลยทำให้การที่เอาคอมไปจุ่มน้ำเนี่ยมันเป็นวิธีที่ดีแต่ไม่ได้นิยมใช้กันทั่วไปมันเลยทำให้ตอนนี้ผมตัดสินใจที่จะใช้มิเนอรัลออยล์เป็นหัวใจหลักของการทำคีย์บอร์ดจุ่มน้ำหรือคีย์บอร์ดใต้น้ำเพราะมันตอบโจทย์เรื่องการใช้งานได้แต่คราวนี้เรามีน้ำแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมีเคสที่เก็บน้ำด้วยใช่ไหมจะใช้เคสธรรมดามันก็ยังไงอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องทำเคสใหม่กันหมด100%ม
มาคราวนี้ถึงขั้นตอนที่เราต้องออกแบบเคสให้ใช้งานได้จริงโดยที่น้ำไม่รั่วกันโดยเราจะใช้เบสโมเดลเป็น RK78 โดยการออกแบบเคสครั้งนี้เราจะอิงองศาและส่วนต่างๆตามคีย์บอร์ดของจริงเลยเพื่อให้ใช้งานได้จริงและจุ่มน้ำได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้แต่จุดที่จะต่างกันเลยคือผมจะออกแบบให้ใช้แบบบลูทูธและเอาแบตจุ่มน้ำเท่านั้นเพราะว่าถ้าผมทำแล้ววันงานตอนนั้นผมเอาไปโชว์นะรับรองว่าเละแน่นอนดีไซน์ที่ผมคิดไว้ตอนแรกคือจะทำไว้ให้มันเป็นตู้ปลาโล่งๆให้มากที่สุดแล้วเอาพวกหินกรวดปลาปลอมสาหร่ายปลอมมาใส่ให้ดูเหมือนเป็นแบบตู้ปลาจริงๆโดยวัสดุหลักที่เราจะใช้คือแผ่นอะคริลิก3มิลมาประกบกันเป็นตู้ปลาซึ่งผมขอบอกกันนะว่าขั้นตอนนี้แม่งโคตรกินพลังงานเวลาเราจะตัดแผ่นอะคริลิกด้วยคัตเตอร์ธรรมดาเนี่ยมันก็ตัดไม่ได้เราต้องซื้อคัตเตอร์แบบเฉพาะเท่านั้นมาตัดแล้วการตัดพวกนี้มันต้องละเมียดละไมมากๆเพราะถ้าเกิดทำพลาดเนี่ยเราสามารถเสียอะคริลิก1แผ่นไปได้เลยและหลังจากที่ทำเสร็จก็ต้องมานั่งขัดอีกไหนจะหลังจากที่เราขึ้นโครงเสร็จแล้วเราจะเห็นว่ามันไม่มีที่สำหรับใส่เพจผมเลยต้องทำแง่งเอาไว้เพื่อให้วางเพจได้แต่เพจแม่งใหญ่เกิน 1-2 มิลแบบแค่นิดเดียวอ่ะคือถ้ามองด้วยตาเปล่ามันก็ไม่รู้อ่ะผมบอกเลยว่าตอนนั้นคือภัยพิบัติระดับหมอลำมากจะให้เราลื้อและทำใหม่ก็ทำไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำยาที่มันเคลือบอะคริลิกมันเกือบจะถาวรแล้วอ่ะสิ่งที่เราทำได้ที่สุดตอนนี้คือขัดอีกแล้วซึ่งผมบอกเลยว่าการขัดครั้งนี้มันบียอนกว่าเดิมมากๆเพราะรอบนี้ผมมีกระดาษทรายเบอร์600กับเพจอลู1เพจเท่านั้นผู้คุณลองคิดดูเอาแล้วกันนะว่าผมโคตรเกลียดขั้นตอนการขัดเลยทำกี่ชิ้นงานก็ต้องมานั่งขัดโคตรกินเวลาทำกี่อันก็ต้องมานั่งขัดปรับพื้นผิวนั่งขัดทำนู่นทำนี่ก่อนโคตรเปลืองเวลาเปลืองแรงแต่ก็อย่างว่านะพอทำเสร็จออกมาแล้วมันโคตรภูมิใจแบบโคตรมีความสุขกับชิ้นงานที่เราทำออกมาได้ใครที่ทำงานแนวนี้อยู่หรือต่อกันดั้มคงเข้าใจความรู้สึกนี้กันดีว่าความรู้สึกที่ต้องมานั่งขัดแบบนี้มันรู้สึกยังไงส่วนผู้คุณทุกคนที่นั่งฟังผมอยู่ถ้าอยากเห็นผมมาคราฟหรือมาทำอะไรอย่างนี้หรือมาขัดแบบนี้อีกแล้วก็ฝากรบกวนกดซับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับท้ายคลิปผมมีอะไรพิเศษจะให้ดูด้วยหลังจากที่ผมวุ่นวายมาเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าบอร์ดตู้ปลาของเราเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเราปล่อยไว้โล่งๆมันก็จะดูแปลกมากๆเพราะตอนนี้บอร์ดของเรามันเป็นรอยขนแมวเยอะมากมันทำให้มันดูน่าเกลียดไปเลยต้องคิดไอเดียใหม่ว่าเราจะทำยังไงต่อได้บ้างผมเลยเลือกที่จะพักผ่อนแล้วค่อยคิดใหม่อีกทีหนึ่งตอนนอนและระหว่างนั้นผมก็เลยใช้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเทสดูว่าเคสที่เราทำมันทำน้ำรั่วหรือเปล่าโดยเราจะเทน้ำประปาทิ้งไว้1คืนเพื่อดูว่าต้องทำใหม่ไหมแล้วใช้เวลา1คืนเนี้ยในการคิดไอเดียใหม่ซึ่งไอเดียที่ผมคิดได้ตอนนั้นบอกเลยว่าคือไอเดียที่สานฝันและทำให้ผมมีไฟทำทุกอย่างมาจนถึงทุกวันนี้ไอเดียนั้นคือการเขียนเรื่องราวออกมาเป็นตัวของตัวเองซึ่งตัวผมเองก็เป็นคนที่ชอบหนังแนวไซไฟและคาวบอยมากๆเลยอยากสร้างเรื่องราวออกมาเป็นของตัวเองบ้างเลยเกิดมาเป็นไอเดียที่จะมาทดแทนตู้ปลาได้ก็คือผมจะเปลี่ยนจากตู้ปลาธรรมดาเป็นบ่อเก็บสัตว์ทดลองตัวแรกไว้และไอเดียเนี้ยก็เป็นไอเดียที่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะถูกนำไปต่อยอดเป็นเรื่องราวที่ผมกำลังสร้างอยู่และเชื่อไหมว่าคาแรคเตอร์ตัวเนี้ยที่ผมสร้างมาเป็นมาสคอตของตัวเองเนี่ยก็มีจุดเริ่มต้นจากคีย์บอร์ดตัวนี้เหมือนกันแล้วถ้าใครอยากรู้ว่าแล้วหลังจากนี้เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อก็สามารถมาเม้นคุยกันหรือติดตามผลงานได้เลยนะครับแล้วผลที่ออกมาก็คือน้ำไม่รั่วสักหยดเป็นอะไรที่แฮปปี้มากถึงเวลาขั้นตอนต่อไปครับนั่นคือการเอาไอเดียที่คิดมาได้เมื่อคืนมาทำให้เป็นรูปเป็นร่างของจริงโดยคีย์หลักคืออยากให้มันดูผ่านสงครามให้มากที่สุดถ้าให้คิดง่ายๆคืออยากให้งานมันออกมาแนวเลอะๆเขอะๆเหมือนงานแนว Warhammer หรืองานของ T-Zero โดยการออกแบบของผมจะเป็นมาตรฐานองค์ประกอบของหนังไซไฟที่มีเกือบทุกเรื่องเลยก็คือเหล็กน็อตรอยขีดข่วนแผนวงจรไฟนีออนและเพจของงานเลยคือท่อใช่ครับท่อแบบท่อแป๊บอะไรพวกเนี้ยคือมันมีทุกเรื่องเลยจริงๆนะเมื่อไหร่ที่แบบเราได้ดูหนังแนวไซไฟหรือแนวดิสโทเปียเมื่อไหร่เนี่ยเราจะต้องมีซักซีนแหละที่เห็นว่าแม่งมีห้อยตรงเตงหรือมีท่อติดอยู่กับตัวคาแรคเตอร์ตลอดเวลาแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าไอ้ท่อนั้นมันมีไว้ทำไมแต่รู้อย่างเดียวเลยคือแม่งโคตรเท่ You look amazing! You look amazing!
แต่ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างมันขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราต้องเติมเสบียงก่อนเพราะว่าจะให้เราใช้สีธรรมดามันก็คงไม่ค่อยถึงเฉดเท่าไหร่เพราะเราอยากได้สีที่มันแบบเมทัลลิกนิดนึงผมเลยไปที่ร้านทามิยาเพื่อหาสีเมทัลลิกที่ถูกใจและหาสูตรที่ใช้ผู้กันทาได้หลังจากที่เราเจอสีที่ใช่แล้วเราก็กลับมาลุยงานกันต่อโดยวัสดุหลักที่เราจะใช้คือพาร์ทวูดเพราะว่าพาร์ทวูดจะเป็นวัสดุที่คุ้นเคยกันดีในกลุ่มของสถาปนิกหรือกลุ่มนักคราฟอะไรพวกนี้เพราะมันแข็งแรงและสามารถดัดตัดเปลี่ยนรูปทรงได้ง่ายหลังจากนั้นผมก็เริ่มวัดเริ่มตัดเป็นโครงโดยโครงที่จะทำเนี่ยเราจะไม่ทำให้มันเพอร์เฟกต์มากพยายามให้มันดูอินดัสเทรียลให้มากที่สุดและในการขึ้นโครงครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่พยายามให้ตัวพาสวูดเนี่ยไปติดถาวรกับอะคริลิกเพราะว่าถ้าติดไปเลยเนี่ยเผื่อไว้ในกรณีที่น้ำรั่วเราจะได้แก้ไขปัญหาได้ทันทีและหลังจากที่ผมขึ้นโครงนอกเสร็จแล้วเนี่ยก็ถึงขั้นตอนของการตกแต่งและวางแผนสำหรับการติดตั้งไฟตกแต่งไอตัวไฟตกแต่งเนี่ยถ้าเกิดคนที่ทำโมเดลบ่อยๆจะเห็นว่าไอไฟตัวนี้มันมีประโยชน์มากๆหนึ่งคือมันสามารถดัดได้ทรงไหนก็ได้แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากแชร์ให้มือใหม่ทุกคนรู้เพราะผมโดนมาแล้วคือพยายามอย่าให้ไฟมันแรงเกินเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ไฟมันแรงเกินอ่ะตัวไฟตัวนี้มันจะร้อนแบบร้อนมากๆร้อนจนควันขึ้นโอ้ไฟไหม้เฝ้าเมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่จะทำงานกับไฟเนี้ยสิ่งที่อยากแนะนำคือถ้าเกิดใครที่อยากใช้ไฟนี้ในการทำงานอะไรก็แล้วแต่อยากให้คุยกับทางร้านปรึกษากับทางร้านให้ชัวร์ว่าโอเคไฟไซส์นี้ควรใช้ถ่านประมาณนี้ควรใช้ไฟเบอร์ไหนอะไรเงี้ยเอาจริงๆผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้แหละแต่ผมไม่รู้เองอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครรู้ก็มานั่งแชร์กันได้นะเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันผมชอบไอ้ไฟนี้มากเลยเห็นคนอื่นเอาไปใส่ในงานอื่นๆแล้วรู้สึกว่าไฟนี้แม่งคือ the best แล้วหลังจากที่เราวางทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาลงสีรอบสุดท้ายแต่สิ่งหนึ่งที่มันยังขาดอยู่เลยคือเราขาดสัตว์ทดลองตัวแรกที่จะอยู่ในคีย์บอร์ดตัวนี้ผมก็ใช้เวลานานมากๆเหมือนกันนะไปเดินร้านของเล่นเจอแต่สกิบบิดี้ทอยเลทเจอแต่ Silent Head แต่มันไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบสัตว์เลยแล้วผมก็ไปเจอกับตุ๊กตาแมงป่องในร้าน20 บาทเลยซื้อให้มาเป็นสัตว์ทดลองเลยซึ่งภาพที่อยู่ในหัวมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้มันจะต้องแบบน่ากลัวดุร้ายน่าเกลียดขยะแขยงแต่ของจริงมันออกมาเป็นอะไรก็ได้อยู่มั้งสีมันทาได้แค่นี้ใครจะไปรู้หรอว่าสีมันทากับโฟมไม่ได้หลังจากที่ทุกอย่างลงตัวแล้วเราก็จะทำการเวทเทอริงเก็บงานและที่จะขาดไปไม่ได้เลยคือคีย์แคปสีใสเพราะว่าเราทำบอร์ดใส่มาทั้งอันแล้วใช่ไหมเราก็เอาคีย์แคปสีใสด้วยเลยให้มันคุมธีมแล้วคีย์แคปที่เราได้มาเนี่ยก็ได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีของเราเช่นเคยนั่นก็คือร้านคีโปนะครับก็ยังไงก็ต้องขอบคุณทางร้านคีโปมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนโปรเจกต์นี้ให้เกิดมาเป็นรูปเป็นร่างสามารถเอาไปโชว์ในงานคีมีดได้แต่ก่อนที่จะไปฟังซาวด์เทสกันผมมีอะไรบางอย่างอยากจะบอกทุกคนครับตัวงานชิ้นนี้เนี่ยมันทิ้งเวลามาปีกว่าแล้วแต่ว่าความสดใหม่ของงานนี้มันก็ยังคงอยู่ถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านมาปีกว่าแล้วงานตัวนี้เนี่ยเป็นงานที่จุดประกายผมมากๆไม่ว่าจะเป็นจากที่เอาบอร์ดตัวนี้ไปโชว์ในงานคีปมีแล้วมีคนชอบหรือแม้กระทั่งงานตัวนี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมทำตามความฝันของตัวเองซึ่งผมก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าเราคงมีอะไรบางอย่างแหละที่คลิกกันคุณเลยอยู่มาถึงตอนนี้ได้ถ้าสำหรับผมแค่นี้ก็เพียงพอมากๆแล้วที่คุณอยู่กับผมมาจนถึงตอนนี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนสิ่งที่ผมทำอยู่ก็สามารถซัพพอร์ตและติดตามผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับเราไม่ได้มีแค่ช่อง YouTube อย่างเดียวแล้วนะตอนนี้เรามีสตูดิโอเล็กๆเอาไว้ให้ทุกคนติดตามผลงานเรื่องราวที่ผมเขียนหรือผลงานอื่นๆด้วยชื่อโครุสตูดิโอนะครับและสุดท้ายนี้ซาลูนของเราก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับ